สวัสดีค่ะพบกับ Cozy Home อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราเป็นหวัดแล้วเราคัดจมูกแล้วก็ไอด้วยเคยไหมคะแบบไอนี่มันทรมานเนาะไอไม่หยุดตัวนี้จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันสักครู่ค่ะเคยไหมคะเวลาที่เราไม่สบายเนี่ยเราแบบมีน้ำมูกคัดจมูกแล้วเราก็ไอมากสุดๆไอแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกด้วยเนาะเนี่ยเป็นบ่อยมากเลยแล้วก็ลองหาข้อมูลแล้วมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ช่วยได้นะคะมันก็โด่งดังเหมือนกันขายดีมากๆเลยนะคะไม่ใช่ของไทยอะค่ะมันคือตัวนี้เขาเรียกว่ายังไงดีมันจะเป็นยี่ห้อของอินเดียนะคะถ้าไม่รู้เห็นไหมถ้าคนไทยเขาจะเรียกว่าวิกซ์อินเดียนะคะมันคล้ายวิกซ์เลยอะค่ะแต่ว่ามันข้อดีของมันคือมันไม่แสบนะคะเวลาทาไปแล้วมันไม่แสบอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเนื้อมันเป็นยังไงเห็นไหมคะเนื้อมันเหมือนวิกซ์เลยแบบว่าเป็นบามเนื้อบามใสๆนะคะเย็นๆค่ะเนี่ยตัวนี้เขาเป็นยี่ห้ออามูลทาจานประมาณนี้นะคะมันออกเสียงยากนิดนึงมันเป็นของอินเดียนะอันนี้ของอินเดียแท้ๆเลยอะค่ะซึ่งเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยมีสูตรยานี้เนี่ยมากว่า125 ปีแล้วนะคะอันนี้เขาเขียนว่า relief cough and cold นะคะเนี่ยซึ่งมันอย่างที่บอกว่ามันเหมือนวิกเลยแหละเวลาใช้ก็คือทาไปที่จมูกหรือว่าทาที่หน้าอกแต่มันไม่แสบอย่างที่บอกอะค่ะมันเย็นสบายเนาะแล้วก็มันทำให้เราแบบจมูกโล่งขึ้นด้วยยิ่งเวลาตอนกลางคืนเราแบบนอนแล้วบางทีหายใจไม่ออกใช่ไหมคะเด็กก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าแบบมันแก้พวกจมูกตันอะจมูกแบบมีน้ำมูกเยอะๆแล้วก็ทาแล้วทำให้โล่งขึ้นสบายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วกลิ่นมันหอมด้วยนะหอมเย็นๆชอบอะดมอย่างเงี้ยยังชอบเลยอย่างที่บอกเนี่ยเวลาใช้กระป้ายนิดเดียวแล้วกระป้ายที่จมูกหรือหน้าอกก็ได้เวลาที่นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆอะไรเงี้ยมันไม่แสบทั้งเด็กๆก็เลยใช้ได้แล้วมันไม่แบบแสบร้อนอะไรเงี้ยแล้วกลิ่นหอมอย่างที่บอกค่ะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะอยากจะแนะนำว่าให้คุณแม่ติดบ้านไว้ก็ดีนะคะเพราะว่าบรรเทาที่บอกบางคนที่หายแล้วแต่ก็ยังแบบทาไปทุกคืนอันนี้ขนาดนี้เนี่ย30 กรัมนะคะปุกไม่ใหญ่ราคาที่เห็นเขาขายกันก็179 บาทบางคนอาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้เนาะ150บ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะแต่เคยเห็นที่179 บาทหลายร้านเลยนะคะก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่แนะนำนะคะให้ติดบ้านเอาไว้นะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกันยังไงถ้าใช้แล้วชอบไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ